โบ5เพย์ออฟครับปะคู่แรกต้องฝั่งบายอกับแม็กแพ็คฮะโคเรียกับรู้สึกแม็กแพ็คจะเดนมาร์กแบบแรกครับสตาร์เกเซอร์ครับบายอเรเทอร์แรนซ้ายบนของแผนที่ส่วนฝั่งแม็กแพ็คครับขวาบนนะฮะบรูโปรตอสครับespecially with Maxpax already getting ready here. I believe this is going to be 4-gate blink. So he should be keeping those stalkers home for long enough that they'll be able to defend against this medevac because you're not really going to push out with those stalkers until after that heads across the map. It's a very early medevac. This is about ก็เป็นโบ5แล้วนะเดี๋ยวผมจะทำอีกอันนึงให้ก็คือแต่ละทัวร์บางทีดูกันสเปซสปาผมเข้าใจว่ามันไม่ต่อเนื่องเว้ยมันเลยขาดความแบบ road to final อะไรเงี้ยเลยหาความอินยากก็เลยอยากจะมัดรวมให้แล้วก็เรียงคู่ให้เผื่อคนอยากดูแบบเปิดอันเดียวแล้วก็จุ่มไปยาวๆเลยจะได้ความต่อเนื่องครับทางฝั่งไบยอก็ไบโอเทอร์แรนเนี่ยใส่ไบโอเทอร์แรนdoes force Maxpax back a little bit. Maybe forces him to build a shield battery or something that he doesn't want to build. But here comes the pressure of Maxpax. Now Blink is done. I expect to see a robo or a Warp Prism on the way as the robo is complete. Maxpax now. ส่วนทางฝั่ง Maxpax ครับเป็นไมโครสตอกเกอร์นะให้แยกสัตว์กันตรงๆหมัดตรงกันเลยทีเดียวMaxpax ก็3เน็กซัสไปแล้วจังหวะนี้จะไปดรอป2วินโดว์ไมล์ครับทางฝั่งไบยอI mean the tank is coming out and so that will there's one here for เจอสตอกเกอร์บิงขึ้นมาตรงนี้ได้ไป6ครับแล้วดรอปมาจังหวะนี้โอเคได้เพียงแค่1สตอกเกอร์เท่านั้นเพราะฉะนั้นการฮารัสครั้งแรกหรือว่าซัดกันครั้งแรกยังไม่จบเลยมีดรอปมิสไซล์เทอร์เรตมาต้องบอกว่าดรอปเทอร์เรตดรอปเทอร์เรตก็โดนเคลียร์ไปได้รู้สึกได้วอร์เกอร์ไปเพียงแค่ตัวเดียวครับไม่ค่อยได้น้ำได้เนื้อสักเท่าไหร่ครับพี่ยอแม็กแพ็กก็ได้น้ำได้เนื้อกว่าเยอะเลยแล้วมาต่อคือถ้ากดไว้ไม่ให้เปิดเบส3เนี่ยก็เหนื่อยแล้วนะโอ้แล้วเสียซัพพลายไปเรากำลังอัพเทคเซลล์ชาร์ตครับ It is just one more salient point that Maxpax can choose to get aggressive into. But while this timing has been good for Maxpax, I think he got 6 SCVs. He denied all the pressure coming in from Byun. There is timing coming where Byun may be able to return the favor. Stim is going to be done soon enough. Actually, I believe Stim is done. Combat shields are on the way. Okay, Stim 13 seconds. Combat shields on the way. +1 halfway done. มีซีแทงเปิดเอาไว้อะน่าจะเล่นยากฮะตรงนี้แม็กแพ็กต้องหาทางเข้าทางอื่นตรงนี้ก็มีซิกแทงเช่นเดียวกันนะแต่ดูการเดินนะว่าเห็นมาร์คพอยต์ดรอปปั๊บเนี่ยแล้วดูการคุมคือคอนโทรลวาร์ปปิซึมดีครับเนี่ยวาร์ปปิซึมไปหลบหลังแล้วเพราะระยะวาร์ปอินมันจะไกลกว่าเมดิแวกระยะการพิกอัพเจอที่ผ่านครับจะเป็นช่วงเวลาที่เทอร์แรนพยายามจะไปแคมป์หน้าบ้านนะโอ้เจอมาราเดอร์ครับไม่ไหวอะมาราเดอร์4ตัวตรงนี้ทำสตอกเกอร์ละลายได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นต้องรีเซ็ตไฟกันมาก่อนI mean, the big story right there is the fact that he got a medevac. A lot less healing. Of course, on the other side, Byun, he moves out. And because combat shields are a little bit delayed, concussive shells were not ready for the timing of that push, which meant that the stock กำลังจะโดนแคมป์หน้าบ้านแล้วครับแม็กแพ็ก as they tried to blink backwards. What a จะแก้ยังไงดี Great marine positioning on the bottom side. So Byun will be aware of the Warp Prism not existing on his opponent's side of the map. He will be aware of that incoming pressure.A charge is now done. +1 is just about done here for Maxpax. So he แล้วก็โดนมาแคมป์หน้าบ้านแล้วครับส่งสตอกเกอร์ไปก่อนนะแต่น่าจะเล่นยากครับ
แล้วเป็นเซลอดเข้าไปก็ไม่ดีสักเท่าไหร่ฮะก็ไม่ดีสักเท่าไหร่โดนกระชับพื้นที่เข้ามาเรื่อยๆแล้วเขาเปิดซีกไลน์ได้แล้วต้องเอาโปรฟมารอออินยังไงวาร์ปอินเข้ามาอาคอนมาจังหวะนี้แล้วสล็อตไถไปเคลียร์ซิกแทงก่อนได้ซิกแทงไปครับโอเคเคลียร์ซิกแทงไปแล้วแต่หลักๆผมมองว่าความน่ากลัวของคอมเนี่ยคือมาราเดอร์มันยิงสตอกเกอร์แหกหมดอะreally losing any substantial ground that's good for the Protoss because you have more warpins coming through แล้วคือเทคนิคการเล่นของเทอร์แรนของคอม MMM ครับก็คือการยิงใครนั่นเองโอ้โหดูก็ยังเก็บกลับมาได้2ตัวนะแล้วเหมือนจะเคลียร์วินโดว์ไมล์ไปด้วยกำลังจะเล่นไฮเทมป้าใส่สตอร์มครับMaxpax อันนี้บายอน่าจะเป็นด่านช่ำชองของเขาเลยเหมือนเขาเลือก Stargazer มาบ่อยมากแล้วโดนมาแคมป์แล้วเป็นเบส3ครับเจอไถก็มาพลังมาราเดอร์ครับแล้วเล่นมาราเดอร์นำมารีนด้วยนะโอเคแล้วโดนบิงยัดเข้ามาจังหวะนี้ยังไงไล่ไถมารีนก่อนแล้วกันเอาเรื่องเหมือนกันนะโอเคฮะดันออกไปได้ครับแม็กแพคMaxpax is not taking any damage into his economy. Not really. No base is falling. Yeah, 3 probes here or there. That's fine. But now Titan Storm ก็ยังแคมป์ไม่ได้คือการแคมป์ของเทอร์แรนคือการตั้งซีกไลน์แล้วก็ค่อยๆดันเข้าไปครับโอ้โหดรอปไซตอมเดี๋ยวนี่มันฮีโร่ชัดๆดรอปไซตอมBut Byun just kites out the fight so well. เอาว่ะดรอปไซตอม and now he's just stepping forward. He says, "Listen, I think you're out." แต่ดาเมจปิดไม่มีฮะเอาไฮเทมป้าตอบมาแล้วน่าจะยังติดคูลดาวน์อยู่ครับเมื่อสักครู่นี้กลายเป็นว่าดาเมจปิดมันไม่มีขาดดาเมจปิดไปเนี่ยเหลือแต่มาราเดอร์เห็นป่ะเหลือแต่ตัวถึกถ้ามี disruptor น่าจะเข้าข้ออยู่เหมือนกันนะแต่ยังไงเริ่มพังแล้วฮะมาราเดอร์เพราะอะไรเมดิแวกเริ่ม energy หมด 6,000 กับ 7,800 ครับแล้วทางฝั่ง Maxpax ก็เสียยูนิตไปเยอะกว่าin the army right now, but this is one of the problems when you go for that charge lot storm style. If the storms do not kill the army, they don't turn it into, if they don't absolutely annihilate it. เอาแหละเริ่มคอมเริ่มมาแคมป์ได้แล้วเนี่ยถ้าดูจากมินิแมปไปยอกดดันหนักเข้าใส่เลยครับเป็นคอมที่เขาถนัดนะเนี่ย MMM แล้วมาเป็น MMM แบบมาราเดอร์นำมันก็พลังมันจะเยอะมากๆสำหรับสตอกเกอร์นี่เหนื่อยเลยโดนโยน EMP ไปกลับมารีเซ็ตไฟกันใหม่ครับคอนระเบิดไปโดนโยน EMP ไปอีกรอบหนึ่งแต่จังหวะนี้เซลอดรันบายได้แล้วไซสตอมโอ้โหแล้วยืนแช่ไซสตอมเข้าไปพอไซตอม energy หมดบายอครับอยู่ดีก็ตึงเฉยไปยืนแช่ใส่สตอมมาเมื่อสักครู่นี้As I mean, Byun is going to be taking his 4th base, and this is where the Terran economy does start to get very, very. ยังแคมป์ไม่ได้ว่ะโดนไล่ออกมาอีกรอบหนึ่ง Once you get up to 4, they're going to be producing so many units. This is where Byun is going to start to look to get towards, that 2-2, adding on a significant. แล้วก็ไม่ได้เล่น disruptor ด้วยนะครับตอนนี้โฟกัสไปที่คอมข้างล่างเดียวเลยเมื่อกี้เห็นเซลอดมาไว้ลั่นบายเซลอดเนี่ยไว้ลั่นบายเพราะว่าตัวเองเปิดไปถึง5เบสแล้วยังไงมีอินคัมแน่นอนdisruptor กำลังจะมาครับหรือจริงๆโคโรซัสก็ได้โคโรซัสก็ได้ถ้าเยี่ยมหน่อย
Maxpax just has to retreat back and MMM คอมนี้ระเบิดเขาโครซัสได้อยู่แล้วครับ handshake this say all right we're into the คือไซสตอมไซต้องมันขาดดาเมจปิดอยู่นิดหน่อยเห็นไหมสังเกต now you have all the tools you need you have multiple storms you have the archons I don't really want to risk running into that unless there's a big opening as that แต่ฝั่งนี้ก็เอาไวกิ้งมาดักไว้แล้วเหมือนกันเพราะฉะนั้น disruptor น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่า Of course there in that last fight we saw 2 High Templar get sniped down by the Ghost because well, very few biological units in the Terran army, or in the Protoss army, but certainly High Templars are one of them. So, yeah, certainly that was not cost effective. And you talk about these Archons as well. You know, hey, Maxpax full complexity, Archons versus Ghosts. Please tell me, Titan, exactly how quickly do they pop? Well, for those who don't ข้างล่างโดนไถเข้ามาครับรีคอร์กลับมารอกันแล้วแล้วโยน EMP เร็วเกินไปหน่อย EMP ดอก2มาสวยครับผมดอก2มาสวยแต่กำลังจะโดนล้อมจับนะยังไงแต่ข้างหน้าระเบิดไปแล้วดิข้างหน้าทางฝั่งแม็กแพ็กระเบิดไปแล้วครับแล้วก็ขึ้นเมดิแวกลอยนวลนะเนี่ยความป่วนประสาทของเทอร์แรนเมดิแวกโบก EMP ไปอีกรอบนึงครับแล้วก็ไถเข้ามาครับทางฝั่งบยโคโรซัสมาแล้วแต่ยังไม่มีเทคยิงไกลนะเพราะฉะนั้นตำแหน่งต้องดีจริงๆครับโคโรซัสตอนนี้ Yeah, we're gonna have to keep an eye on what's happening right there. Starcraft playing forward, but they're not really targeting the Vikings just yet. โอ้ยโคโรซัสเจอไวกิ้งยิงโคโรซัสเจอไวกิ้งยิงโอเคสต็อกเกอร์โอ้ยโซนให้ไม่ทันโคโรซัสระเบิดไปครับทางฝั่งแม็กแพคซัพพลายรูดลงมาแล้วจังหวะนี้โดนดรอปมาอีกครับโอ้ยอยู่ดีจะเข้มก็เข้มครับไปยอแม็กแพคเจอ2ทางพร้อมกันเลยน่าจะระเบิดแล้วครับน่าจะระเบิดแล้วหรือเปล่าโดนโยน EMP ไปสุดท้ายแม็กแพค GG ครับบายออกนำไปก่อนเกมแรกครับผมก็จะมองว่า Stargazer เป็นแมปของเขาอะนะค่อนข้างเล่นแมปนี้ได้ดีไปอย่าไปรอห้องเกม2กันสักครู่นึงครับเจอ two way เข้าไปมาแล้วเกมที่2นะ And you pointed it out. Waterfall, the smallest map in this map pool. You only แมป2เล่นกันในแมป Waterfall ครับเป็นการแข่งขันแบบโบไฟนะใครได้3แมปก่อนชนะโอเคโดนนำไปก่อนครับแม็กแพ็คเดี๋ยวดูว่าจะแก้คืนได้หรือเปล่านะเปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนเลเยอร์แมปแล้วเมื่อกี้มันแบ่งเหมือนอเมริกันฟุตบอลนะ Stargazer รอบนี้บนล่างแล้วแมปค่อนข้างใกล้กันครับ Waterfall แมปเล็กIt's a build that he has practiced a lot. It's a build that he's very good with, and it can be very deadly, especially if Maxpax is not, preemptively preparing for that potential, kind of 1.5 2 base pressure. I mean, Titan, you're talking about, this is a build that Byun is played. Byun is the reason that 3-Rax is in the meta right now, for the most part. He messed around with it. He started. He has a whole panoply of ways that he can move out of there. From I'm gonna go across the map to okay, I have a 3-Rax. It delays my starport a little bit, but I'm just gonna stay at home because I forced defenses out of you. But for right now, this is a Marine first opener coming out of Byun. He's trying to hide that Marine though. He doesn't want Max. เกมแรกโดน MMM เข้าไปเป็น MMM แบบ Marauder นำนะสไตล์ของบยอเขาอะถามว่าโอเคไหมก็โอเคเลยเพราะว่ามันเจอในส่วนของ Stalker มันสู้ Stalker ได้ครับ Marauder Byun has kind of been switching up how he's playing in this series from what I usually see against other Protosses like someone I think especially against Hero is where I've seen him mostly do that factory first opening but this is a bit of a switch up. He's been going for this just very quick expansion. I mean, we saw the Marine first, so he still gets that factory up a little bit faster. And this is, the Marine first is something that a lot of Terrans will do, especially if you're feeling like, I don't need to go across the map. I just need to make sure that there's no proxy, and then I can probably maneuver my way through this game pretty well from there. And I think Byun, just kind of knowing that he'll have a decent enough read on what Maxpax is doing regardless, as long as he just stays safe from any aggression. Yeah, and certainly that Marine first opener as well. It really is a hallmark of tech aggression coming in from Byun, whether it's heavy Widowmine drops, whether it's Hellion drops, whatever it is. But Maxpax trying to punish this already. Rush ไต่เลยว่ะ See that there's a Hellion now, which really is มาครับ1ล็อต1 Stalker ฮะ
knowing that there's แต่ only บัง one เอิญ Marine เจอเฮลเลียน right อ่ะ now. นี่ไงเฮลเลียนต้นเกมประโยชน์ A ของมัน Stalker and Adept can actually fight this very แต่ well. Adept มาแล้ว Byun does a great job getting damage done on the Stalker before the Adept arrives, but even อเดฟมีพ still, ลังครับ Maxpax just abusing the fact that this is his server, trying to take the fight that he can. โอ้ Stalker ดูการคำนวณดาเมจ gets Maxpax everything. เรียบร้อยว่ะ Is โอ้โห gotta run away. It has no health, no shields, but เป๊ะเวอ every ร์ game unit that Byun built is now gone. Byun has no map control whatsoever. He's flying dark, but there is อ่ะชนะไฟแรกมา I- แบบ that's kinda what it's looking like right ฉิว now. เฉียด Byun ต้องใช้คำ might ว่า as สู well สี have Cyclone in the medevac, try and be really, really annoying across the map with these units. But as you said, Maxpax winning out on that trade. I think the resources lost actually retains about even, but it just means that Byun, as you said, he can't push out. He can't really go out on the map. He has to stay back. He has to play it safe. And so, yeah, we're going to see that Cyclone load up with 4 Marines, actually. ทางฝั่งบยองกำลังจะไปดรอป Really บ้างครับ interesting from Byun. ก็มี1ไซโคล4มารีนฮะ ตรงนี้กำลังจะได้เข้าข้ออะไรไหมแม้แผ่อาร์มี่ค่อนข้างน้อยครับตามสไตล์โปรตอสอ่ะSo this is gonna be interesting. It's just gonna be right into the main. I เจอ Stalker That drop was out of vision. So here we go. Cyclone lock on. There's no สวย way แล้ว to ฮะ break เจอ that ไซโคลแบบนี้ vision. สต็อกเกอร์พังครับ Which means that one stalker immediately goes down. Warpins come through as the gateways finish up. But this is very annoying for Maxpax to deal with. And this is something Byun has been doing a โอ้ lot of. Just โหแล้วเล่นกันเร็วด้วย these แมปนี้ units. I'm gonna run across the map, do something, but we will see the medevac have to run เอา away. โอ้ So เอา far, โพรบมา probes are gonna go down. แล้วเอาสต็อกเกอร์ไล่เมดิแวกครับ Great damage from Byun to start. 6 probes. แต่ก็บูชายันโพรบไป6ตัวเลยนะ This is fantastic. Now, เจ็บหนักเหมือนกัน he did lose 4 Marines. He did, or 7 Marines, I guess, technically, but he did lose the Cyclone. Medevac is low. The pressure coming in for Maxpax now. แล้วจะสวนละ And he certainly has an opportunity to do something, but น่าจะไปวาร์ปอินสต็อกเกอร์หรือเปล่าหรือไปวาร์ปอินเซลอต Titan. There's no third base for Maxpax. He's got like อ๋ a อ lot วาร์ป more อิน done ส to ต็อก this เกอร์ movie ครับมา compared ซัด to the ต่อ last. Oh yeah, actually that's my bad. I did go up to 4 gates. แต่วางซิกแทงไว้1แล้ว It was just slightly น่าจะกันได้นะผมว่า additional too, which is why I didn't see it. But bunker is already up. Tank is already here. เฮ้ย Forward, there's no มีบิงแล้วเหรอ around the tank. ว้าว That's a great snipe. The second tank though is going to join on in already. ว้าว Was preparing แล้วเล่นกับวาร์ปิซึม Now these shots are gonna go off. โอ้โหแต่มีซิกแทงคันที่2มาครับมาเลยต้องถอยก่อน Almost manages to get all of the low health ones. But yeah, more แต่เหมือนจะซัด coming ต่อ on in. Maxpax, he's really gonna try and push this. He knows that เหมือน six จะ probes ซัด is ต่อ early on. ครับอาศัยไมโครสตอกเกอร์ครับบิงเทจ Mid-space ชิลแล้วก็ pressure. It's a lot ซิกแทง more คันที่ 2 ไป target แล้ว pressure from Byun. โอ้โหแต่จ่ายเยอะนะจ่ายเยอะนะเพราะมารินยิงฟรีอยู่ I mean, he does get a tank. That's nice, and there is no bunker here. อ่ะสร้างซิกแทงมาอี There ก was a bunker, but there was nothing inside of it. And SCVs were not. พยายามจะเอาเวอร์เกอร์คืนครับ แล้วก็เล่นกับวาร์ปิซึมฮะ ได้คืนมาแค่ 2 นะหูแต่จ่ายสต็อกเกอร์เป็นค่อนข้างเยอะครับแม็กแพ I ค know we talked about this going into the series of wow, you know, they're pretty even. They've played each other a bunch. They trade EPT victories. So far in this series, this is looking แล้ว like โด Byun น is ดรอป just เทอร์เรต playing มา on another level compared to the Maxpax that ซัด we're กัน used to เดือ seeing. ด But maybe there is more room. ยังไง Stalker แม็กแพค finds a ขึ้น way มา to ตรง make นี้ more Stalker hit squad เฮ้ยมีเวอร์เกอร์ไอดอลด้วยว่ะบ It'll ยอ kill SCVs, certainly, and the Marines, they're going to have to rotate over. And the other thing we got to point out, Byun, his stim is barely on the way. If there were more Stalkers, คือถ้ามารีนไม่เยอะพอสต็อกเกอร์ก็หลอยไปทีละตัว2 ตัว2 ตัวครับ not have a move out timing. ค่อยๆเล่น Long time. So Maxpax, he took some damage. Certainly, he took some damage by not getting any damage on his own. But at the very least, you know, he does have time to get his third base up. He does have time for charge, +1, all of that. Although Raven auto turret pressure, it's going to have a little bit to say about the third base actually being able to mine. Yeah, Stalker even has to blink back so the probes can't come back to mining. As that one just not quite sniped, but yeah, as you said, Maxpax just is going to be, I mean, behind. And Byun, obviously, as I said, doesn't have that stim. He went for a very heavy tech opening. I mean, it was Cyclone drop into Raven. มารีนเต็มลำครับ There's a reason why he didn't กำลังจะไปดรอปฮะบยออ้อมมาด้านล่าง he just didn't have available. Now is starting to transition out, and is going to be getting ready for a push that should ดูดิจะเปลี่ยนคอมเล่นมา 8 minutes. โดนเหมือนเดิมอ่ะผมว่าบยอเขาก็เล่นเหมือนเดิม With that combat shield, which is of course very MMM you're looking more มาราเดอร์น 9-minute push here. ำอย่างมาราเดอร์ก็เยอะ But มาก Byun is going to start to have options very soon. That means that Maxpax does have to be careful. These stalkers, it's very important you keep them alive. ๆนี่ขนาดคือยังไม่มีสตรีมแพ็กกับคอมแบทชิลนะยังเล่นยาก Exactly as he's doing right now, just trying to snipe Marines, keep the stalkers alive. You keep tabs on the Terran, and you also เอาละครับ make sure that you're trying 7 นาทีฮะ to ไปแคมป์หน้าบ้าน those units เวลาของเทอร์แรนเขา Byun slipped this out อยู่ดีจะเข้มก็เข้มแต่ Maxpax เท่าที่รู้คือบยอเนี่ยซ้อมกับมารุบ่อยครับ right now,
จะเรียกว่าซ้อมไหมเจอดอกมารีนเข้าไปโอ้โหจ่ายโปรไป8ฮะแล้วจับไม่ได้ด้วยขึ้นไม่ได้แหวกหนีไปแล้วลอยนวลกำมัดจัดเลยเฮ้ยเล่นได้เดือดเหมือนกันนะทำเป็นเล่นไปแล้วเจอซีกแทงครับสตอกเกอร์ละลายหมดเลยฮะโอ้โหโดนเคลียร์ชิวแบตไปจังหวะนี้เคลียร์มาลีนหมดแล้วครับเคลียร์มาลีนหมดแล้วตรงนี้เอาแซลลอตไปขุดมาราเดอร์สุดท้ายแม็กแพ็ก GG ครับ 2-0 ไปเลยครับยอทำกันบ้านมาดีว่ะกลายเป็นว่าทางฝั่งแม็กแพ็กเอาไม่อยู่ซะอย่างนั้นแปลกตบเซอร์ราวมานะเนี่ยแพ้ทางเทอร์แลนด์ซะอย่างนั้นโอเคอย่าไปรอห้องเกม3กันสักครู่นึงครับเอาไปเกม3ไม่มีสายล่านะครับเพย์ออฟแพ้ตกรอบอย่างเดียวเลยฮะเพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็นแมตช์พอยต์ของทางฝั่งบายอแล้วที่จะเขาเรียกว่าเข้าสู่รอบเซมิไฟแนลเรดเทอร์แลนด์ครับขวาบนของเป็นที่ฮะบายอเข้มวันนี้มาเข้มbecause it's 2-0 here and he only needs to one more. Okay. I love this from Byun. โอ้เราเล่นพ็อกซี่บาร์แร็กด้วยครับแม็กแพ็กซ้ายล่างของเป็นที่บูโปรตอสฮะ just like a regular build for Byun. He's not cutting workers or anything. You know, there's gas behind this. It's just a standard opening. Except Byun's just saying, no, my barracks. You know, it's just mostly across the map, right underneath Maxpax's main. I mean, if Maxpax doesn't scout this Reaper could, potentially start to look. ไม่เห็นเลยครับ Maxpax maybe even 4 Reaper kills, especially. น่าจะเป็น Rush Reaper แหละ Skipping that Zealot now, I don't think he will. He did get the Zealot last game, but that was also to try and punish, the opening from Byun. This is, ต้องดูเรีแอคชั่นแต่ตอนนี้ไม่มีข้อมูลเนี่ย Reaper ยัดหน้าเลย Now, Maxpax will get the scout off. We'll see the double pass. He will see the main base. So certainly he's บาร์แร็กหายไปไหนนะบาร์แร็กหายไปไหนนะ how close it is to his main base. บาร์แร็กหายไปไหนนะ It seems like Maxpax is going for the calculus of กำลังจะซวยแล้วฮะ literally right outside my main base. I can ถ้าเขายังไม่มีเซลอตนี่คือเหนื่อยเลย And that's going to be my hold. My propul's going to โด be น good. ละ But the Reaper's แน่นอน out as the Cybercore completes. Byun is going to have a lot ฟึ of บ time to mess กลั around บละ here. So ตัวเดียวพอ on the gateway. But Maxpax, how good มาแล้วครับ are your probe pulls? ต้อง How เอา much โปร are you ไล่ able to stay alive? And for the moment, he's doing a pretty good job here. But there we go. Probe gets low. ต้องไล่ให้สุดด้วยโอ้โหแล้วเสียไป1แล้วเสียไป1แล้ว Gets very, very low. And if Maxpax only loses one probe to this, that's actually fairly nice. โอเคได้ตัวเดียวเพราะนั้นการรัชครั้งนี้ได้แค่ป่วนการเก็บแร่นิดหน่อยครับยังไม่รุนแรงมากผมว่าไปหาทางแก้ MMM ก่อนดีกว่า MMM Marauder เนี่ย It makes sense to go Stargate. It's really easy for these air units to get across the map quickly, and you're going to be a lot safer as you. ดูฮะว่า Maxpax จะแก้ยังไงคือเจอคอมนี้มา2แมปแล้วก็เอาไม่อยู่ครับแมป3 Tropical Sacrifice นี่จะเอาอยู่ไหม Yeah, because this is Tropical Sacrifice, it is again we talked about a much bigger map. Also, in your core 3-4 base position, a lot chokier. Want to see Maxpax คือจริงๆไม่ว่าแมปไหนเทอร์แลนด์ก็ไม่ได้เล่นยากมากครับเพราะสุดท้ายการเดินทางของเทอร์แลนด์อาศัยเมดิแวคครับสภาพภูมิประเทศแม่งไม่ช่วยอะไรเขาเรียกว่าไม่ได้สร้างอุปสรรคไงสังเกตว่าเวลาแมปกว้างหรือว่าแมปแนวลึกเนี่ยที่หนักๆเลยจะเป็นเซิร์ฟกับโปรตอสมากกว่าพอตอนจะมีปัญหาตอนไหนครับปัญหาตอนที่ Nexus ไม่มี energy ไว้รีคอร์คือไปแล้วไม่ได้กลับบ้านแหกก่อนเซิร์ฟก็เหมือนกันภาพเดียวกันเทอร์แลนด์ก็ใช่ไหมพี่ใช่ครับแต่เทอร์แลนด์พอมันมีเมดิแวคอะมันสามารถแบบรีโลเคตตัวเองได้ตลอดเวลากับพวกแรมพวกเนินอะไรเงี้ยขึ้นลงได้รออ้าวได้ไซโคนไปเหมือนกันแล้วยังไงยกมาจังหวะนี้
ใส่โคน2 คันเสียเหลี่ยมเลยครับบยอ นี่เขาเรียกเสียเหลี่ยม This is actually what an incredible timing for Maxpax. Yeah, I mean, this is absolutely gorgeous for Maxpax. The fact that now the Phoenix น่าจะรู้ว่าโดนเพราะว่าเกมที่2เขาโดนเล่นใส่โคนมา He needs to try and find some way to stop this. He just has a few Marines. He has a 3rd command center. He's so greedy in this game, and now Maxpax can just start to focus down workers. ได้ไป4 ยกยิงฆ่ามารีนก่อนโอเคเหลือ SCV ครับพาทัวร์ไปฮะพาทัวร์ไปครับผมแล้วก็ยิงไคโอเคฟินิกเคลียร์เรเว่นไปได้ครับเรเว่นได้ใช้1 สกิลคือดรอปเทอร์เรตตรงนี้เท่านั้นพยายามจะกดดันเร็วเลยครับแล้วค่อนข้างทำได้ดีนะรอบนี้ฮะแม็กไฟคือพยายามจะเล่นให้เร็วกว่าบายอ2 เกมแรกคือยิง2 เกมแรกแม็กไฟก็เล่นเร็วแล้วนะแต่ยังเร็วไม่พอเกมนี้ก็เพิ่มสปีดให้กับตัวเองมากกว่าเดิมI didn't expect it was going to be off the back of like a couple Phoenix and some Stalkers killing Byun's natural, but you know that sometimes that's how it goes. As Maxpax up pretty heavily. โอเคน่าจะหมดช่วงการฮาราสแล้วกลับมาฟาร์มต่อครับเดี๋ยวดูว่าจะเล่นอะไรฮะแล้วก็วางโรโบเทคมาเร็วเลยพร้อมกับโรโบเบI think he's done enough here to make sure any pressure from Byun is going to be massively delayed and well Maxpax แล้วยังคงสร้างฟินิกอย่างต่อเนื่องด้วยนะคือถ้าฟินิกต่อเนื่องเรเว่นมันจะยืนยากครับเรเว่นจะยืนในไฟยากเข้าใหม่ก็รอบนึงยกยิงอาศัยแอร์ยูนิตบ้างรอบนี้คืออาศัยแอร์ยูนิตบ้างเพราะว่าเมดิแวกมันป่วนมากไงเมดิแวกมันทำให้บายอนใน2 เกมแรกเล่นง่ายครับเพราะฉะนั้นรอบนี้เลยอัดฟินิกมาเยอะก็เดี๋ยวมาดูว่าจะสำเร็จหรือเปล่าแม็กแพ็คโอ้ยซัดไปอีก4ครับเลเว่นอีกลำหนึ่งโอ้โหคุ้มจัดแล้วเป็นการบังคับด้วยว่าถ้าเล่นเมดิแวกก็จะโดนนะโดนโฟกัสเมดิแวกแน่นอนแล้วฟินิกคือมาราเดอร์ยิงไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นถ้าไปเล่นคอมมาราเดอร์คือเหงาแน่นอนมาราเดอร์มันจะเจอฟินิกยกยิงฟรีYou know, players will go and they're going to build the composition that fits the situation that they're in. Byun hates Vikings. He believes or seems to believe that he can win any fight, any engagement. แล้วก็เล่นโครซัสครับอย่าอัพเทคยิงไกลให้กับโครซัสแล้ว You go Phoenix Colossus and you get a lot of Phoenix, which means that you want even more Vikings than you. ดูมีภาพนะพอกลายเป็น7 นาทีแม็กแพ็คเขาเรียกว่าตอดใส่รัวByun is behind. Yes, he is a third base, but it's not on location. Will not be allowed to be on location for a while. แล้วก็สกิดตลอดเมื่อกี้คือเข้าไปเช็คครับว่าอาร์มี่ยังอยู่ที่บ้านของฝั่งบายอนหรือเปล่าพออยู่ปุ๊บตัวเองก็รีเอ็กซ์แปนนะเน็กซัสที่4ทันทีเลย But as much as I say that, the amount of games I've seen from Byun where he gets himself pretty แล้วขึ้นเทมป้าคลาสมันด้วยเล่นอาคอนผมว่าไบโอเทอร์แดมมันต้องเจออาคอนขยี้ครับในช่วงไทม์มิ่งที่โกดยังไม่มา It's not outside of it's not really outside of the bounds of possibilities. Now the Phoenix again, they're going to get another SCV, but the big deal, of course, any sort of pressure Byun wants to get, it's even harder. Extended thermal lance now done, and the range of the Colossus, well, เล่นได้ป่วนดี you're going to have to find like a blue or something, you know. มาแล้วครับ2 โครซัสฮะ Yeah, I mean, right now Maxpax is just trying to push this advantage as much as he can. The 4th Nexus is already done. He's setting. แล้วก็มีวาปิซึมมีฟินิกเพราะฉะนั้นเมดิแวกจะยืนยากนิดนึงแล้วไฮเทมป้ามาเต็มเลยเป็นอาคอนแหละผมว่านี่ไงเอาอาคอนมากระทืบไฟโอ้แล้วไหลขวามาครับแล้วเซลอตจะเข้าซ้ายฮะมาวาร์ปอินเติมเป็นเซลอตครับนี่เข้าไปเช็คไฮกราวนะเจอมิดิแวกแล้วใส่กันเลยยกซิกแทงครับตัดดาเมจแล้วเซลอตรันบายเข้ามาถึงแนวมินเนอรัลไลน์ครับโอเคซิกแทงระเบิดยังไงต่อตามต่อยิงไคออกมาเปิดการ์เดียนชิลรถทอนดาเมจเข้าไปอีกแล้วอาคอนไล่ขยี้เลยครับโอเคค่อยๆขยี้ไปโครซัสยิงไกลแล้วจังหวะนี้โครซัสยิงไกลแล้วสุดท้ายบายอจีครับในที่สุดแม็กแพ็คก็ตีตื้นกลับมาจนได้นะ
we're back into the series. Yeah, that was เป็น very, very well 1-2 done. เกมครับผมมาเขาเรียกว่าปลดล็อกสกิลทองกับการรับคอม I don't know what MMM we're supposed to do there. แก้ด้วย That ฟินิก situation ฮะ where he's หลัก broken ๆยูนิตหลักคือฟินิกโคโร His ซัส build doesn't work out as well as he would have liked. ไป And รอห้องเกม4สักครู่หนึ่ง completely มาครับเกม4ครับมุนแดนครับแม็กแพ็กไว้อยู่ and in the bottom right hand corner for the Shopify Rebellion. ก็แจ้งเพิ่มเติมหลังจากนี้จบทุกๆทัวร์นะฮะ ตั้งแต่รอบแบบรอบไฟนอลเป็นต้นไปอย่างเงี้ยแบบเป็นเพย์ออฟอย่างเงี้ยผมจะมัดรวมให้ ทุกคนจะได้เห็นภาพกว้างในทัวร์ดูแบบต่อเนื่องปฏิดปะต่อกันทำไมคนนี้ชนะคนไหนมาถึงได้มาเจอกันในรอบต่อไปอะไรอย่างเงี้ยจะได้เห็นเขาเรียกว่าภาพคร่าวๆโรดทูไฟนอลก็คลิปยาวมัดรวมไปเลย Just not able to find the damage that he wanted in Maxpax. It's a great game. Byun of course wins game 2, and then Maxpax takes over game 3. เฮ้ยหลอนเนี่ยหลอนโดนพ็อกซี่ไปเริ่มหลอนแม็กแพ็กมีเดินมาเช็ค You got your request there, Titan. The early aggressive play now remains yet to be seen whether this is going to be like 2-on-1 type of pressure. อาจจะซ้อมเจอแต่เซิร์กมาฮะ In the last month, 2 months, or whether it will be that 3x. But for now, Maxpax, he's got a probe on the map, and we should have that. Yeah, Byun's going to wall off in time, so probe really shouldn't find his way into the main base, and the Reaper is going to be able to punish the scout for the most part. But Titan, where exactly do we go? ทำไมเขาเปิดเบสข้างหน้าไม่เปิดเบสข้างหลังก่อนนะครับมุนแดนเปิดข้างหน้ามันได้พื้นที่ครับทุกๆการสร้างเบสมันคือการครองพื้นที่ฮะให้คิดว่าเป็นหมักล้อมไปเปิดข้างหลังพื้นที่มันก็น้อยเท่าเดิมอยู่ดีกับกันเนี่ยถ้าเราเปิดข้างหน้าบ้านเราไอ้พื้นที่ข้างหลังก็เป็นของเราอยู่ดีครับแล้วก็เล่นระมัดระวังตัวมากนะเห็นป่ะ2 นาทีสตอกเกอร์ไวเลยไม่เปิดอเดฟด้วยสตอกเกอร์กันบ้านซึ่งสตอกเกอร์ชนะรีเปอร์ครับระยะยิงไกลกว่าแล้วความโอ้มาราเดอร์อีกแล้วแล้วทางฝั่งแม็กแพ็กก็ไปสตาร์เกตอีกแล้วเราอธิบายไปยังไงนะครับระหว่างรอเกมแล้วเหมือนจะเห็นแล้วด้วยว่าแปะเทคแลบเพราะแปะเทคแลบมันมีอยู่ตัวเดียวเลยครับที่จะเล่นในช่วง Early เกมก็คือมาราเดอร์คือถ้ารีบเล่นมาราเดอร์เร็วอย่างนี้ก็เป็นการเรียกร้องฟินิกเข้ามาเจอยิงฟรี e-sport แล้วไม่รู้เห็นสตาร์เกตหรือเปล่าเพราะจริงแม็กแพ็กสร้างสตาร์เกตแบบไม่ได้หลบเลยนะแบบประเจอเลยเรียกว่าวางกลางบ้านมาราเดอร์ครับที่มี Concussive Shield ครับหรือว่า Concussive Shot แล้วกันยิงสโลว์ใครเคยเล่น Mad Effect ก็สกิล1ของกัปตันเชฟเพิร์ดเขาถ้าเล่นสายโซลเยอร์ครับโอ้เฮ้ยจริงๆผมก็เป็นคอเกมแนวไซไฟนะเว้ยแต่ไอ Star Wars ผมเล่นไม่จบเว้ยคือกว่าตัวเอกสกิลจะครบอะฮะมันเบื่อก่อนคือพอสกิลครบแล้วสกิลครบแล้วพอเลิกเล่นไอ Fallen Order อะใช่ป่ะชื่อภาคถ้าผมจำไม่ผิดHopefully he's not dead, but this is a problem. I think he's misread this. I think Maxpax ละครับ Marauder สตอกเกอร์ไม่ใช่คู่ต่อสู้เลยครับตอนนี้สวยแล้วแม็กแพ็กดึงไฟไว้ก่อนกลายเป็นเอาโอราเคิลมาเติมเหรอเอาโอราเคิลมาดักเฮ้ยบายออินว่ะวายออินครับเพราะงั้นทางฝั่งนี้ก็ต้องออินด้วยเหมือนกันเอาว่ะน่าจะจบเร็วฮะเกมนี้ถ้าชนะก็ลุกถ้ารับได้ก็ชนะแม็กแพ็กรับได้ก็ชนะ SCV มาแล้วเอาละครับเด็กช่างสร้างชาติจังหวะนี้ยังไงฟินิกยกมาราเดอร์ก่อนนะยกมาราเดอร์ฟินิกระเบิดไปโครบโดนไป13ครับแม็กแพ็กระเบิดครับโอ้โหดู
อยู่ดีจะเข้มก็เข้ม build really well, and sometimes you actually find yourself illiterate. That's kind of Maxpax. น่าจะทำกันบ้านมาเว้ยว่า Maxpax อะเล่นช้า น่าจะเอาไม่อยู่นะผมว่าเอาอยู่ป่ะโอ้ยกดสตรีมแพ็กยัดเลยเหรอเกินไปเกินไปหมายถึงว่ากดสตรีมแพ็กแบบไม่เบาคันเร่งเลยเอาว่ะต่อได้โปรไป29แล้ว33แล้วครับ33แล้วคันด้า33จังหวะนี้โอ้โหแล้วโอราเคิลไม่มีจี้เล่นโอราเคิลไม่มีจี้เล่นครับโอ้ยหัวจะปวดคือกลายเป็นยูนิตแอร์มันเหมือนจะดีแต่มันก็ไม่ดีเว้ยเพราะอะไรสตรีมแพ็กไม่ต้องใช้ energy ครับใช้เลือดแล้วเกิดมาแม่งเลือดเต็มแต่ยูนิตโฟร์ตอฟแม่งใช้จี้เกิดมามีจี้1ข้อ what the fuck GG ครับตกรอบแล้วครับแม็กแพ็กเดสบาลานผมว่าแม่งearly เกมมันจะเห็นผลเว้ย early เกมก็เห็นผลเลยคุณเกิดมาเลือดเต็มคุณมีเทคสตรีมแพ็กคุณยัดเลยคุณแบบใช้ได้สุดหลอดอย่างเมื่อกี้มาราเดอร์ชุดแรกมันกดซะสุดหลอดเลยปรากฏฟินิกจะยกยิงก็ใช้ energy โอราเคิลจะยิงทำดาเมจก็ใช้ energy โอ้โหสร้างมาทีก็หลอดจี้ฮะไม่งั้นก็ใช้ได้สกิลเดียวแล้วก็ง่อยละอันนี้คือภาพที่เห็นในเกมนี้นะครับก็ร้องไปฮะแม็กแพ็กตกรอบเลยนะใบยอก็เข้าไปรอรอบต่อไป That was it. Very well done from Byun. He is going to win. And we will be, I believe, getting an interview with Byun. We are going to have to set that up, though. So, ladies and gentlemen,